เลยครับวันนี้เราจะพายเรือไปวางกับดักในนากัน โอเคพายมาเลย เอ๊ะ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  พายตรงไปเลย เอ๊ะเอ๊ะโอ้โหพายเรือยากอย่างนี้เอง ใส่ไปเยอะๆหน่อยใส่ไปอีกกำหนึ่งเลยเยอะแล้วเนาะเยอะเอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงวางลงมาเลยวางกับดักลงมาเลยในน้ำมันคว่ำมันคว่ำกับดักลมตื้อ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  พายต่อไปวางกับดักต่อไป เดี๋ยวธงประเทศไทย เอาธงไปด้วยเอาพายไปเลยยัดอาหารไปเหมือนเดิมเลยยัดอาหารไปเยอะๆหน่อยนะเมื่อกี้เยอะยัดไปน้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นกับดักสุดท้ายแล้วมีอาหารเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลยก็ได้ใส่ไปเกือบหมดเลยก็ได้ใส่ไปอีกเลยเยอะๆมันจะได้อร่อยโอเควางกับดักลงเลยคราวนี้โอเคมันไม่จมเราค่อยมัดเชือกไว้อันนี้คือกับดักอันที่2นะที่เราวางไว้วันนี้เราพายเล่นวางแค่2กับดักได้พายเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูผลงานกันนะเราวางไว้2กับดักวันนี้ก็พอแล้วขออย่าเล่นสักนิดนึงได้ไหมได้หนูหวานให้ปลากินแถวนี้เลยก็ได้หวานลงไปให้ปลากินเลยโอ้ฝนตกหนักเดี๋ยวต้องกลับเข้าบ้านแล้ว